ตัวเธอมีศรัทธาคือความเชื่อภาษาไทยคือความเลื่อมใสใครจะบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาผู้ที่จะบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาจะต้องรู้จักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะควรบวชพระพุทธเจ้านั้นว่าโดยย่อพระองค์เป็นโอรสองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ผู้ที่จะได้รับราชทายาทแทนพระราชบิดาภายหลังพระองค์ได้รับสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนได้รับการบำรุงบำรุงปลดปลื้มด้วยความสุขสมบัตินานาประการขันเมื่อพระองค์ทรงสมบัตินานมาแล้วก็พิจารณาเห็นว่าคนทั้งหลายที่เกิดมานี้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแม้แต่ตัวของพระองค์เองก็ต้องตายเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันทรงดำริเช่นนี้แล้วก็ทรงดำริหาหนทางไปเครื่องแก้ทรงดำริว่ามีมืดก็ยังมีสว่างเป็นเครื่องแก้มีหนาวก็ยังมีร้อนเป็นเครื่องแก้ความเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีสิ่งเป็นเครื่องแก้ได้เมื่อพระองค์ได้พิจารณาอย่างนั้นแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญทุกขกิริยาจนกระทั่งได้พบหนทางกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาหนทางกลางนั้นได้แก่มรรคทั้งแปดมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเมื่อพิจารณาเห็นเมื่อคนพบเราก็ได้ปฏิบัติตามได้สำเร็จเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกพระธรรมนั้นคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงออกไปเมื่อแสดงออกไปแล้วพระสงฆ์ก็กำหนดจดจำเป็นแบบฉบับสำรับตำราเรียกว่าพระธรรมพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นผู้ได้สำเร็จเป็นพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ไปณบัดนี้จะให้กรรมฐาน5เรียกว่าตามนะเกสาโลมานาคาดันตาตาโจดันตานาคาโลมาเกสาเอาเกี่ยววันเกี่ยวจะตัวมันจะก็มาปิดตาเปิดหัวมาไหว้ท้าวภิกษุทั้งหลายขอสรณคมและศีลเพื่อให้สำเร็จสามเณรไม่บัญชาตามพุทธานุญาตพระเจ้าอโศกก็ไปถามพระว่าเขาทำบุญมากเท่านี้ได้เป็นญาติพระพุทธศาสนาหรือยังพระท่านก็บอกว่ายังแล้วทำยังไงถึงจะได้ก็ต้องมีบวชลูกชายลูกสาวเอามาบวชนั่นแหละจะได้เป็นญาติพระศาสนาพระเจ้าอโศกก็เลยให้ลูกชายชื่อว่าพระมหินทร์ไปบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานำศาสนาจากประเทศอินเดียไปประเทศศรีลังกาอย่างนี้เป็นต้น
เป็นอันว่าบวชพระเสร็จไปแล้วองค์หนึ่งโยมเพียได้ของสำคัญแล้วบวชพระได้แล้วองค์หนึ่งได้เป็นญาติพระพุทธศาสนาแล้วทำอย่างไรก็ทำได้พระเจ้าอโศกต้องเสียสละลูกชายลูกสาวชื่อสามิตาลูกชายเสพพระมหินพระเจ้าอโศกก็ได้เป็นญาติพระพุทธศาสนานี่โยมทุกคนที่มานี่มารวมกันเป็นญาติที่จะได้ดูแลพระพุทธศาสนาต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างของดีพระพุทธศาสนาเนี่ยเรียกว่าเหมือนกันกับแก้วรัตนะที่มีค่าสูงมากถือว่าเป็นพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเราช่วยกันรักษากันมา2,562 ปีแล้วเราจะต้องรักษาต่อไปกันอีกไม่มีวันสิ้นสุดคือยังมีคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเราก็รู้จักบาปบุญคุณโทษสิ่งใดที่เป็นบาปเราก็ไม่ทำสิ่งใดที่เป็นบุญเราก็ทำที่วัดธรรมมงคลเวลานี้อยู่ภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพมีการสร้างสมาธิขึ้นมาถ้าหากว่าเรายังมีกำลังสามารถศึกษาก็ศึกษาได้เลยมีสมาธิให้ศึกษาไม่ใช่ว่าทำแต่ตัวเราอย่างเดียวเราได้ความรู้แล้วเราไปสอนคนอื่นก็ได้มีจิตอาสาสมาธิไหมมีสมาธิระยะสั้นวิทัศสายก็มีระยะสั้นแต่ไม่สั้นทั้งสั้นทั้งยาวก็มีอานิสงส์มากเพราะว่าการทำสมาธินี้กำจัดอารมณ์นี่เป็นตัวการทำให้จิตของเรานี่ไม่สงบฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาพอเรามีพุทโธเราทำสมาธิเราต้องนึกพุทโธคำเดียวอารมณ์ตั้งร้อยตั้งพันนี่มันจะหายหนีหมดเลยแต่ว่าหยุดเมื่อไหร่มันก็มาเพราะฉะนั้นหยุดไม่ได้อารมณ์มีเท่าไหร่เราก็จะต้องแก้ไขด้วยสมาธิพอจิตเป็นสมาธิแล้วก็เกิดสติพอเกิดสติแล้วก็เกิดปัญญาเหมือนกันก็เราเดินทางไปพกแหวนใส่นิ้วมือราคาเป็นล้านแวะไปเข้าส้วมไปลืมเส้นในส้วมกลับไปถึงบ้านแหวนหายแล้วทำไมถึงหายเพราะว่าสมาธิขาดสมาธิถ้ามีสมาธิอยู่ไม่ลืมเพราะฉะนั้นสมาธิถึงจะอยู่ในฐานะไหนสมาธิจะเจริญสติให้เราจะมีสติถ้าเรามีสติแล้วใครอยากจะไปนรกก็ไม่มีใครอยากไปเมื่อมีสติมันก็ป้องกันได้เพราะฉะนั้นเราทำสมาธิทุกวันเพื่อจะรักษาสติตัวนี้ไว้ให้มั่นคงขอให้ท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้โมทนาส่วนกุศลการอุปสมบทพระภิกษุให้องค์หนึ่งให้เป็นอานิสงส์กำหนดอยู่ในจิตใจของตนอานิสงส์นี้ก็จะเป็นสมาธิเหมือนกันทำให้เราได้บุญความจริงบุญนี้คือสิ่งที่ทำความดีนั่นเองสวัสดีอนุญาสุโขภควาปุสัมปาทิสวะจตารโรนิสเยจตาริจากรณียานิยาจิกิตุง
วิริยโรโภชนะนิสยปปจาตเตวะตเตยาวายิวังวัสโหกรณิโยติริกราโภต่อไปรับพรกัน ทุกคนพากันคิดว่าในวันนี้เราได้ทำบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ได้บวชพระองค์หนึ่งผู้ที่จะเป็นศาสนาทายาทของพระพุทธศาสนาต่อไปขอให้ในใจของเราเวลาพระท่านให้พรก็แผ่ส่วนกุศลไปจิตก็อานิสงส์เหล่านี้ก็จะไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ทันทียะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง